เลยได้ดิ ตัวตีซ่องเลยครับกูตายตัวตีซ่องเลยครับ ไม่ใช่ต้อง ร้องเลยตัวนี้ได้คลิปเลย ตัวไอ้ยาคงมีเก่งเลย มาเอาอยู่น้องเลย ไม่ขึ้นก่อนกันนะก็ตายก็ลงขึ้นก่อนได้ก่อน ลำบากกันนะหมึกร้องกัน ไม่โอ้เร็วนี่เลยส่วนกระด้างไปแล้วก็จ่ายไม่เป็นที่ หอบเลยครับร้องเลยครับร้องเลยทุกตัวนี้ร้อง จ่ายไม่เป็นที่ก่อนอย่างนี้ 2 ตัวพร้อมกันครับ2 ตัว พี่ปะอ๋อนู่นไม่กบพวกมันใหญ่จุ๊บเรียกกับเสียดยักษ์ว้าเดี๋ยวเราดังอักเลยไม่จ่ายติดขนาดนี้โอ้ยตาวคุณเพื่อนเด้อตายที่ไก่มึงก็อะไรลงที่ไก่เยอะครับนี่ตุ้มไหนเยอะดิอัดโต้ไก่มึงก็เดี๋ยวก่อยใช่ ปลาเรื่องง่อยหมดเลย เรื่องเยอะที่มันเดี๋ยวผมยกโอ้ยเยอะอยู่ไหนงี้ตี ไปใต้ โอ้โหหน้าตายรูปนะ